เยอะเลยผมนะแต่เนี่ยมันไม่ขยับอ่ะเดี๋ยวขยับหนึ่งตัวทำไงพี่วันนี้เล่นช้าเหมือนเดิมว่า6 โมงมาเลยเปิดคู่ก็ลองดูไม่ค่อยเล่นมุมนี้แล้วขี่มุมกล้องโคตรแปลกเลยเข้าแล้วมีแล้วครับโอ้โหมินิเฮีย4-5 เมตรยิงไม่โดนไอตัวนี้น่าจะฝนมั้งเนี่ยถ้าดอกนี้มันต้อง3 ลมใช่ไอตัวอินโด